ทอดใหญ่แห้งเพราะฝนตกกันที่เป็นเย็บกูต่อกระตุกฝนเกลืองนี่เมื่อยเราเถอะเอ้ยเมื่อยเราพูดแล้วก็ต้องห้ามขาเมื่อยต้องใช้ต้องลอยน้ำเมื่อไรเดี๋ยวเข้ามาใหม่เนาะฮะพูดต้องพูดเลยว่าพลังอ้าวเสียงตามจะมีใจเนี่ยแสนตามที่แสนตาหักที่เส้นลำบากเนี่ยมันคนเดียวเลยดาวหัวมันเข้ามาพักกันหัน เมื่อจังได้ข้าเมื่อเนี่ยสิบเรย์ เมื่อให้คนนู้นจะกล่าวเมื่อ สิบเรย์ป้ามันทำบ่กันเนี่ยฮะแล้วงานเมื่อในประเทศเห็นบ่ไอ้แล้วมุดน้ำไปแม่ดิบ้านกันแล้วมันเปียกเลยไปเท้าก็ถึงก็บอกไทยเท้าอยู่ในแบบนี้ ถึงเมื่อได้มันไผ่ที่ลงไปแบ่งลงใส่ลงไปแบ่งเมื่อเลยวะเอาไปมันรอดพักไปไก่ก่อนอย่าแย่งได้รถในใบไทยหน่อยได้เมื่อนี้อยู่ยังเนี่ยตัวถ้าเพื่อนลอยน้ำเมื่อวันนี้เจ้าบริการน้ำเหรอมันจะคัดอยู่กันน้ำนะตัวนั้นนะครับได้ป่ะเนี่ยเดียวอ่ะนะคิดรู้จะไปเสร็จไทยบริยาวมันได้ดิ
ถจักรอะไรเนาะครับรถจักรถ้ามันน้ำได้ร้ายแล้วไปสบายอยู่เลยล่ะมันน้ำน้อยๆก็ล่องเวิ้งผลัดเตอร์เมื่อมาแต่หน้าเซ่น่ะเอาสภาพตอนเมื่อกับตอนมานี่ต่างกันเลยเนาะเมื่อรอบนี้ไม่คิดจะดูจะตักรถจะได้เอามาเดี๋ยวว่าป่ะเดี๋ยวว่าถ้ามึงจะชวนว่าอีกว่ากันจอดกินกันเข้ากันเมื่อเลยเดี๋ยวมารถเดี๋ยวเราออกข้างหน้าพี่เราจะไปไหนเด้อออกไปข้างหน้าผมไปไหนได้นี่พี่หลังคามันบุวิทตรงนั้นที่ออกอีกจะมาหลังคาวิทได้ป่ะนี่ไม่เสร็จสุดเองไปเลยสุดเองเลยสภาพว่าตอนนี้ก็หนาวนะแห้งเดิมนั่นเองแรงแย่งกบได้ร้ายเลยน้ำมันความแล้วก็น้ำมันตัวมันกันนี่ด้วยหน้าหอยว่าไอ้ทันไปไอ้ที่ซ้ำทำมีหน้ามันเท่าเขาอยู่ไม่เท่าได้เอาไปแล้วเขาก็เจาะเลยเด้เด้ดิเงาไปตรงนั้นแล้วอยากก็เกิดมาเลยยอดอินเดียฮะนะนี่ใครดีวะง่ายตาเด้ผมเวียกยังว่าพี่เอาพี่ไปก่อนลากอะไรนะตอนนั้นเดินถามไปแบบไปไหนเลยไทยไปแปดเลยดิไปแปดไทยไปไปไหนวะมีทางไปอยู่นี่ว้าได้ปะลูกวางหน้าไหนวะอันท้ายอย่างเดียวได้ง่ายๆมาเลยผมจะเรือมันกระบ้าโมเมนต์อันท้ายตะเพ่งเดี๋ยวดิก็มันขันเราก็ได้ลงต้องมันต่ำเนาะนี่ปลาเนี่ยก็เซ็ตมันแหละเขาเห็นฮะสูงปะไปไหนวะเนี่ยโอ้
ลงนี้ก็ได้เอาลงไปเด็กเขาไปได้ก็ไปได้นะข้างในหันนะเอาลงเอาลงได้อยู่ที่เฮานะลงขันใหญ่กว่าเราจะไปทำสุดแค่แนวขันน้อยกว่าโอ้โหแหละให้เราโจ๊กว่าไปนี่ก็ได้นี่เดี๋ยวว่าได้ทางนะเดี๋ยวอย่าไปตุ่มอยู่บนหน้าไม่เนาะมันไปเรื่อยๆได้เบิดนะไปใช่น่ะฮะไปใช่เบิดนะตกกล้องนั่นแหละมันเป็นงานกันเด้อตกต่อเด้อไม่มีวะหยุดจุกเลยเนาะข้อนี่ไหนวะไหนวะเฮ้ยทางออกแล้วน่ะถูกป่ะนะ โอ้จริงพยันยังได้ก็ปาปืนก็เท้าเสียงจะได้ต้นโทษจะได้ต้นเลยเสียวกันไปผมได้แต่พอแห้งเป็นจังหวะกินเนี่ยนะนี่อันที่นี่ลมวะไป จะไปจมลงน้องนี่ก็พอแห้งไม่จะมากัดเอากันดิ
เดี๋ยวสั่ง หัวบ่ แล้วมาให้เพชรก่อยมันยัดทิ้ม ฮะฮะ เดี๋ยวได้มาเข้ามาด่ากูจะได้มันผ่านแล้วเนาะก็ต้องจะเป็นแล้วบอกเอาว่าทุกลุงบอเนี่ยกับเขาแห้ง